ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับพายุฝนเล่นงานอยู่แล้วครับวันนี้สวมชุดเดอะแมสกันครับผมว้าวยังไงฝนตกเหรอพายุเหรอไม่วันครับ